สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมนะครับวันนี้บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนอยู่ฝั่งทุ่งนาเนาะก็สังเกตว่าเห็นน้ำหลากเยอะมากนะครับแล้วก็เนี่ยไปซื้ออะไรเขาเรียกว่าอะไรโตงนะครับโตงเพราะว่าใส่โตงมันจะเหมาะที่สุดเผื่อได้ปลากินบ้างครับรอบนี้ใส่เบ็ดที่สระแล้วก็รอบนี้น้ำมาเยอะก็เดี๋ยวใส่โตงกันนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับยิงไม่ต้องไปหนูอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละไม่ต้องไปตามไม่ต้องไปตามฮะไปไปโน่นไปเฮ้ยไอ้เกี่ยวต้องมาตรงนี้แหละตรงนี้แหละชั่วโมงกว่าแล้วนะมาดูครับมองก็เริ่มคือเห็นปลาซิวปลาอะไรมันเข้าไปบ้างแล้วครับเดี๋ยวมายกดูรอบนี้นะฮะ
นี่รอบแรกเนาะเนี่ยมีลูกปลาช่อนด้วยครับเนี่ยครับมีแดง พอได้มื้ออาหารเนาะนะวันนี้นะแล้วก็มืดดูจะมาหรือเปล่านะฮะแต่ถ้าไม่มาก็ ก็ดีไปครับหลายวันแล้วนะฮะแล้วก็เอาไว้นั่นเดี๋ยวมาดูเมนูอาหารเย็นเนาะว่าน้องเพิง ทำอะไรให้กินนะครับ หากินตามท้องนั่นนะปลาวิ่งขึ้นฮะช่วงนี้ปลากำลังลงนะฮะเดี๋ยวน้ำขุ่นก็คือน้ำใหม่น้ำที่แบบเพิ่งมาใหม่นะครับเมื่อกี้ปลาที่แบบตัวใหญ่ๆเนี่ยมันก็ดีดตัวออกได้คืนนะฮะเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมเห็นปลาไหมนี่ฮะรู้จักไหมเนี่ยจานพวกเองนี่แล้วไปโอ้ยมีปลาขาวด้วยกินอะไรหนูกินอะไร
เคนะครับท่านผู้ชมเมนูก็เสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้น้องเพิงแม่ครัวของบ้านหลังน้อยทำเมนูปลาทอดกรอบปลาคือปลาชุบแป้งทอดนั่นแหละนะครับแล้วก็ใส่กับไข่ที่ผมไปเก็บมานะครับไข่ไก่ที่เลี้ยงเองนะฮะเดี๋ยวชิมแป๊บหนึ่งนะแล้วก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะนี่เอามือเลยนะกรอบโอเคครับผมมื้อเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ